ผมนี่กับเหตุความสำคัญของสมาธิอันจะลืมนะพระอนาคามีนี่สมาธินี่แน่นปึ้งเลยนะว่ายังไงคือบริบูรณ์แล้วในเรื่องของสมาธิสมาธินี่เป็นแนวสำคัญหลายเป็นสภาพก้าวเข้าไปหาวิมุตติว่ามันคันบ่มีสมาธิมันก็บ่เห็นยังนะคือจังบ่มีตานี่ก็เดี๋ยวบ่เห็นยังนะต่อยหูอยู่ได้ยินก็ตามแบบคนบ่มีตาท่านจะเห็นยังได้เลยวะก็ที่มันจะเห็นรูปได้ก็ตอนมีตาท่านจะรู้จักมืดรู้จักแจ้งได้ก็ต้องท่านต้องมีตาเห็นต้องเห็นว่ามืดเป็นยังไงต้องเห็นว่าแจ้งเป็นยังไงมันทั้งสิมีมืดมีแจ้งได้ก็จะพูดเลยนะสมาธิมันเหมือนน้ำเหมือนการทำน้ำให้นิ่งนะอันนี้จะพูดถึงสมถะและวิปัสสนาให้ฟังนะสมถะนี่เปรียบเสมือนการทำน้ำให้นิ่งที่เราพยายามทำใจให้สงบอยู่เนี่ยพยายามฝึกใจให้เป็นสมาธิอยู่เนี่ยก็เหมือนกับเราพยายามทำน้ำนั้นให้นิ่งหากน้ำนั้นมันนิ่งเราจะเห็นสิ่งที่อยู่ในน้ำชัดแต่ถ้าน้ำไม่นิ่งการมองเห็นของเราจะเป็นการด้นเดาคาดคะเนทั้งหมดท่านไม่เชื่อผมท่านลองกลับไปที่กุฏิท่านนะแล้วก็ไปทำน้ำให้มันกระเพื่อมซะเอามือไปกวนน้ำตีน้ำให้กระเพื่อมในถังกันนะแล้วท่านชะโงกหน้าลงไปดูสิว่าท่านจะเห็นเงาของท่านไหมท่านจะเห็นไหมใบหน้าตัวเองเป็นอย่างไรท่านจะเห็นไหมว่าจมูกอยู่ตรงไหนตาอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นอย่างไรได้แต่ด้นเดาเอาเลยพอเห็นนิดๆหน่อยๆก็ว่าโอ้นี่อาจจะเป็นหูนะนี่เป็นตานะแต่เมื่อไหร่ก็ตามท่านประคับประคองน้ำนั้นไม่ให้มีสิ่งมากระทบน้ำมากวนน้ำนั้นจนน้ำมันนิ่งสนิทประหนึ่งกระจกราบเรียบไปหมดเงาก็เงาเดิมนั่นแหละไม่ได้เงาใหม่เลยแต่ท่านจะเห็นชัดเลยว่าหน้าตาท่านเป็นอย่างไรโดยไม่ต้องด้นเดาสมถะก็เหมือนการทำน้ำให้นิ่งเมื่อน้ำนิ่งแล้วท่านจะเห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นในนั้นท่านจะเห็นความจริงเลยว่าหน้าตาท่านเป็นอย่างไรนะนั่นเรียกว่าวิปัสสนานะไม่ด้นเดานะไม่คาดคะเนไม่ด้นเดาไม่มีความสงสัยในการเห็นนั้นนะไม่อาจจะไม่มีคำนี้ ไม่มีคำว่าอาจจะไม่มีแต่ชัดแจ้งเพราะอำนาจของสมาธิเนี่ยจึงก่อให้เป็นปัญญาผู้มีปัญญาคือผู้รู้ชัดรู้จริงเนี่ยไม่ใช่การคาดคะเนด้นเดาไม่มีนั่นแหละคำว่าสมถะและวิปัสสนานะเห็นความสำคัญของมันหรือยังล่ะนะใครจะไม่เห็นความสำคัญของสมาธิก็ช่างแต่ผมนี่เห็นนักเห็นหนาผมนี่เห็นความสำคัญของสมาธินี่ที่สุดเลยนะมีแต่คนที่ขี้เกียจขี้ค้านพอรู้สึกว่าสมาธิเป็นของทำได้ยากนะจึงปฏิเสธสมาธิจึงว่าสมาธิไม่จำเป็นนะปัญญาจำเป็นกว่านะปัญญาก็ปัญญาอ่อนปัญญาด้นเดาเอาคาดคะเนเอานะไม่ได้รู้จริงเลยนะได้แต่คิดใครควรเอาคิดเอาผมนี่คิดมาเยอะแล้วนะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะคิดว่ามันจะเป็นปัญญาจิตท่านสงบได้เพราะท่านหยุดคิดเท่านั้นแหละหากท่านไม่หยุดคิดไม่มีทางสงบหรอกนะทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะมีครั้งหนึ่งผมได้อุบายในการปฏิบัติมาคือการพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจ
ผมก็พิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจนี่แหละแรกๆก็พิจารณาเป็นคำบริกรรมก่อนไล่ไปเกสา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 เนี่ยคิดไปคิดมามันก็เบื่อเหมือนกันนะไอ้คิดเกสาเนี่ยมันเบื่อเพราะพูดคำเดิมซ้ำๆเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนโลมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนผมเป็นอย่างไรนะเริ่มกลับลองเดิมแล้วเพราะในใจลึกๆมันต้องการคิดหาความไม่งามในความงามนั้นที่จริงเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะก่อนที่มันจะคิดนะมันมีในใจลึกๆมันรู้อยู่แล้วว่าเรากำลังพิจารณาความไม่งามนะผมเป็นอย่างไรเหมือนอ่านหนังสือตัวเองฟังอะแรกๆกันนะใหม่ๆนะคิดนะผมเป็นอย่างนี้ถ้าผมเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมผมหยิกผมงอกผมแตกปลายนะผมได้น้ำเลือดน้ำหนองในการกินในการเจริญเติบโตมีรังแคมีนะโอ้สารพัดแล้วแต่มันจะคิดให้ไม่งามแล้วแต่มันจะนึกออกนะพอนึกผมนี่พอได้อยู่พอมันนึกขนปุ๊บก็เริ่มไม่ต่างจากผมหรอกมันก็เริ่มเพราะมันไม่รู้จะคิดอะไรบางทีคิดซ้ำๆมันก็ขี้เกียจก็อยากคิดแต่เรื่องมันรู้แล้วว่าจะคิดเรื่องเดิมมันก็ไม่คิดก็สรุปรวมใจว่าไม่ต่างกันขนเล็บฟันหนังก็ไล่ไปคิดไปคิดมางงขี้เกียจด้วยเกียจคิดจึงหยุดคิดเนี่ยเหมือนเรียนหนังสือแล้วเหนื่อยล้าแล้วนะเหมือนเราอ่านหนังสือเราเหนื่อยเราล้าแล้วเราจึงวางหนังสือนั้นลงนะพอหยุดคิดปุ๊บจิตก็ดิ่งเข้าสู่ความสงบได้เห็นไหมเนี่ยครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งพิจารณาอสุภะนะพิจารณาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากอย่างนั้นอสุภะพิจารณาจนเข้าใจว่าตนนั้นเข้าใจเกิดความรู้สึกปิติซาบซ่านขึ้นว่าตนนั้นเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านี่ท่านพูดไว้จริงหนอท่านแสดงไว้ถูกต้องแล้วอัศจรรย์หลายเนี่ยเข้าใจไหมคำว่าอัศจรรย์นะอัศจรรย์หนอในสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงไว้นะในใจลึกๆมันรู้สึกว่ามันเข้าใจพอรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจปุ๊บจึงเกิดความปิติอัศจรรย์ใจขึ้นนะคนที่เข้าใจแล้วจะไม่คิดต่อเหมือนเรารู้คำตอบแล้วเราจะไม่ถามอะไรทั้งนั้นจึงหยุดคิดจิตก็ดิ่งเข้าสู่ความสงบได้อีกท่านฟังไว้ให้ดีนะเมื่อหยุดคิดเท่านั้นนะจิตถึงจะพบความสงบชนิดนี้เนี่ยระหว่างมันคิดอยู่ไม่มีทางสงบแต่จะด้วยอุบายใดก็ตามเถอะนะแม้แต่ท่านใช้คำบริกรรมอยู่ท่านก็จะไม่พบความสงบเมื่อคำบริกรรมขาดลงเท่านั้นความสงบจึงจะปรากฏขึ้นเอาสิใครเถียงผมได้เอาฮะผมนี่ทำมาหมดแล้วเมื่อจิตละเอียดเข้าจิตมันสงบนะยิ่งจิตสงบมากเท่าไหร่นะไอ้คำบริกรรมนี่จะหายไปเลยครั้งแรกที่คำบริกรรมผมหายความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันเกิดความสงสัยเพราะของที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มันจะสงสัยใหม่ๆมันเลยนึกว่าตัวเองนี้สติเผลอสติขาดนะเพราะว่าอะไรในใจลึกๆมันจับคำบริกรรมไว้ถ้าคำบริกรรมนั้นขาดมันเข้าใจว่าสติขาดนั่นน่ะคือความเข้าใจเอาเองนะเป็นความเข้าใจเอาเองว่าคำบริกรรมที่ขาดหายไปนะเรียกว่าสติขาดความเป็นจริงไม่นะพอรู้สึกว่าสติขาดปุ๊บคำบริกรรมก็กลับมาใหม่แต่ทำลงไปซ้ำๆคำบริกรรมมันก็หายไปอีกแต่มันสติมันมากขึ้น
มันเห็นว่าลมหายใจยังมีความรู้ที่รู้อยู่ในลมนั้นยังมีอยู่แต่รู้สึกว่าคำบริกรรมนั้นเป็นภาระเกินไปของมันหยาบเกินไปน่ะมันเป็นภาระเอ้าหายก็หายแต่จะอยู่กับลมหายใจนั่นเห็นไหมจิตมันจะละเอียดมากขึ้นลมหายใจก็เป็นลมหายใจที่แผ่วเบามากแม้แต่ลมหายใจก็หยาบเกินไปอีกไม่ต่างจากคำบริกรรมนะลมขาดสะบั้นลงไปลมหายไปนี่ลมขาดลมหายใจนี่หายไปขาดไปนี่นะแต่ความรู้ชัดยังเด่นอยู่นะความรู้ที่ว่าไม่มีลมยังปรากฏเด่นชัดอยู่ไม่ได้ขาดหายผมก็ถือเอาความรู้นั้นเป็นที่ตั้งเห็นไหมว่าแม้แต่ลมก็หยาบเกินไปหากจิตนั้นเข้าถึงความสงบอันละเอียดลึกซึ้งนะบางคนนี่ลมหายนี่กลัวแล้วก็จะสงสัยว่าลมนั้นไปไหนแค่ท่านมีความสงสัยว่าลมไปไหนลมท่านจะเด่นขึ้นมาเหมือนเดิมและคำบริกรรมที่ท่านถือไว้จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเขาเรียกว่าจิตมันถอนออกจากความสงบนั้นกลับมาสู่นะความหยาบเหมือนเดิมแต่ทำลงไปอีกมันจะได้ยิ่งคนที่มีความรู้มากเลยนะยิ่งยากที่จะเข้าถึงสมาธิขั้นนี้เพราะไอ้ความรู้นั่นเป็นเครื่องกั้นใกล้แล้วมันว่านี่ละใช่เลยเนี่ยใกล้แล้วมันว่าทำไปทำมามันจะคาดคะเนไปก่อนเลยมือเนี่ยยังไม่ก่ออิฐเลยแต่มันปรุงไว้แล้วนะว่าบ้านต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเข้าใจไหมมันไม่ได้อยู่เฉพาะอิฐที่มันก่อนะกำลังก่ออิฐก้อน2ก้อนเนี่ยมันปรุงเสร็จแล้วว่าบ้านจะต้องเสร็จต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นั่นแหละลักษณะเดียวกันเลยนะเพราะมันเรียนมามากมันฟังมามากยิ่งใครมีฟังให้ดีนะยิ่งใครเคยได้ความสงบแล้วครั้งหนึ่งนี่นะครั้งที่2นี่เป็นสิ่งที่ยากแหละสำหรับคนที่ได้เพราะอะไรเพราะมันจะปรุงไปก่อนนะเขาเรียกว่าคาดคะเนเป็นการคาดคะเนไปก่อนพอมันคาดคะเนปุ๊บนั่นหมายความว่าจิตนั้นถอนออกจากนะปัจจุบันคือฐานที่ตั้งมันไปอยู่กับอนาคตหมดแล้วท่านไปอยู่ในสังขารปรุงแต่งหมดเลยไปอยู่ในสังขารหมดเลยเป็นการปรุงแต่งเอาทั้งนั้นนะจินตนาการเอาทั้งนั้นเข้าใจเอาทั้งนั้นหมายเอาทั้งนั้นนะนั่นแหละจิตถอนออกจากปัจจุบันคือความเป็นปัจจุบันในความสงบในปัจจุบันนี้ที่เหตุที่จะให้เข้าถึงความสงบได้นะสมาธินี่เป็นสิ่งสำคัญนะนักปฏิบัติภาวนาหากไม่ฝึกตัวนี้จะฝึกอะไรนั่นจะฝึกอะไรธรรมะมันไม่ได้เรียนเหมือนเรียนหนังสือนะถ้ามันเรียนได้เหมือนเรียนหนังสือแล้วบรรลุธรรมนี่โอ้มันตั้งมหาลัยบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดแล้วแต่ธรรมะนี่มันคือการเฝ้ามองตนเองเรียนตนเองเรียนเรื่องของกายและใจของตนเองตำรับตำราทั้งหมดก็เพื่อเอามาศึกษาตรงนี้แหละดังคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้นะพระสติลมเข้าพระสติลมออกจบพระไตรปิฎกนู่นท่านพูดสั้นมากเลยนะพระไตรปิฎกทั้งตู้ย่อลงมาเหลือรูปและนามนั่นท่านพูดสั้นๆแค่นั้นแหละเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรจะศึกษาสิ่งใดเป็นหลักใหญ่นะเราศึกษาจากตำรับตำราพระไตรปิฎกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เพื่อเอามาศึกษาตนเองเท่านั้นนะต่อให้ฟังเข้าใจนะก็ต้องทำให้มันเข้าถึงด้วยถ้าเข้าไม่ถึงก็ยากนะหากสติไม่มากพอหนึ่งนะฟังให้ดีนะครับสติที่ยังไม่มากพอหนึ่งสิ่งแรกเลยนะท่านจะไม่เห็นตัวท่านเอง
เมื่อสติท่านมากพอท่านจะเฝ้าระมัดระวังตัวท่านเองบุคคลใดเริ่มรู้สึกว่าตนเองโง่เริ่มรู้สึกว่าตนเองไม่ดีนะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ฉลาดเลยนั่นแหละเนี่ยคือท่านกำลังเรียนรู้ตัวท่านเองแล้วพอมาเฝ้ามองตัวเองปุ๊บจะเห็นว่าตัวเองนี่โง่แล้วเมื่อก่อนนี่สำคัญนะว่าตนนี้ฉลาดเอาความฉลาดตนเองนี่ไปนะไปเทียบกับคนนั้นคนนี้ไปพยายามอวดฉลาดผมถึงบอกว่าคนนี่มันกลัวความโง่มันจึงพยายามอวดฉลาดเข้าใจคำนี้ไหมเพราะมันกลัวความโง่นะแต่คนใดที่ยอมรับว่าตนโง่ได้นะจะนำไปสู่การพัฒนาสู่ความฉลาดนะแม้แต่ทางโลกก็เหมือนกันคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเก่งพอเสมอเขาจึงขนขวายในการศึกษาเพื่อพัฒนาตนให้เก่งนะพวกสำคัญว่าตนเองเก่งนะหยุดการพัฒนาอะไรทีนี้ไม่ศึกษานะกบในกะลาพวกนั้นนะไม่พัฒนาอีกไม่ศึกษาอีกสำคัญหนาว่าตนนั้นฉลาดนี่เรียกว่าหลงความหลงถ้าสังเกตดูสิเมื่อไหร่ก็ตามใจเราเนี่ยรู้สึกว่าเรานี่ฉลาดแล้วเราจะไม่ศึกษาอะไรแม้แต่คำครูบาอาจารย์ก็ไม่ฟังพวกนี้ฟังไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ากลัวตัวเองว่าตัวเองไม่รู้ไปฟังท่านกลัวคนได้ยินว่าทำไมต้องฟังธรรมแสดงว่าท่านยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย มีใครมีความรู้สึกนี้ไหมมันไม่ฟังเลยเนี่ยในใจลึกๆนะถ้าเฝ้าดูนะเราจะเห็นเลยว่าที่มันไม่ฟังมันมีเหตุปัจจัยนะเพราะมันสำคัญว่ามันรู้แล้วมีประเภทหนึ่งนะไม่ฟังไม่พอนะฟังไม่ได้สับด้วยนะได้ยินเพียงผิวเผินนี่ตัดสินเลยพวกนี้ท่านพูดไม่ถูกกับใจมันนะสิไม่ถูกกับความรู้มันนะสินะเมื่อเราก็ตามหากมีคำว่าไม่ถูกแสดงว่าท่านยึดสิ่งที่ถูกไว้แล้วอะไรคือความถูกต้องของท่านล่ะจริงไหมเมื่อไรก็ตามหากมีคำว่าไม่ถูกปรากฏในใจแสดงว่าท่านมีข้อที่ถูกอยู่ในใจอยู่แล้วมันก็เป็นการไปเอียงไปฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะการปฏิบัติธรรมจึงไม่มีถูกไม่มีผิดผมกล้าบอกเลยปฏิบัติธรรมไม่มีถูกไม่มีผิดมีแต่รู้กับหลงเท่านั้นแหละไม่มีอย่างอื่นมีแต่รู้กับไม่รู้แค่นั้นไม่มีถูกไม่มีผิดถูกผิดนั้นเป็นเรื่องของสมมุตินะเมื่อก็ตามยึดถูกท่านจะรังเกียจผิดทันทีเลยผมนี่ยึดมามากแล้วถูกต้องเนี่ยผมนี่เห็นมันชัดแหละเมื่อก่อนในช่วงที่ผมศึกษาธรรมะนี่นะมีแต่คนผิดไปหมดนะช่วงที่ผมเป็นนักศึกษานะเป็นนักศึกษาธรรมะเป็นนักเรียนธรรมะแต่ไม่ใช่นักปฏิบัตินะผมไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมะช่วงเป็นนักเรียนผมก็เป็นนักเรียนจริงไม่ใช่นักปฏิบัติเลยฟังเอาแล้วก็จดจำเอานะก็เข้าใจว่าตนนี่รู้นะยิ่งฟังหลายๆครูบาอาจารย์มันตรงกันก็ว่าเนี่ยถูกต้องเพราะข้อมูลมันตรงกันมันมีการในหัวนี่มันมีตรรกะของมันอยู่นะแล้วมันก็ว่าอันนี้แหละถูกต้องแล้วอันนี้พอไปฟังกับคนอื่นก็เริ่มไม่ถูกแล้วนะในสิ่งใดที่ผิดจากประสบการณ์ตนเองผิดจากสิ่งที่ตนเองได้ยินมันจะว่าผิดไปก่อนนั่นคือการตัดสินหลวงตาบอกว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีท่านว่าท่านพูดง่ายๆแค่นี้แหละสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่
แต่เรานี่มักจะเอาสิ่งที่เราไม่รู้ว่าไม่มี ผมศึกษาธรรมะนี่มีแต่คนไม่ดี มีแต่คนผิด ผมดูถูกไปหมดทุกคนน่ะคนที่ไม่เก่งเท่าผมเนี่ยผมดูถูกหมดถ้าไม่เก่งเกินผมอย่ามาสอนผมตอนนั้นนะหากท่านยังไม่รู้เท่าผมอย่ามาสอนผมความรู้สึกมันอย่างนั้นเลยตอนนั้นน่ะมันเข้าใจว่าตนนี้ฉลาดนักฉลาดหนาเลยนะยิ่งศึกษาพระธรรมวินัยนะโอ้ยผมนี่นะหัวยังไม่ได้โกนเลยไปจับผิดพระแล้วนะครั้งหนึ่งนะไปวัดในเมืองอุดรนะวัดหลวงในเมืองอุดรนะแต่จำชื่อวัดไม่ได้วัดหลวงว่ายังวัดโพไปวัดโพโอ้เห็นพระยางเขียวยางกินบักซีดาไหมนะฝรั่งพระเดินไปกัดฝรั่งไปโอ้ยใจที่ทุกข์หลายผิดพระวินัยหลายพระองค์นั้นซัวหลายนะพระเดินเคี้ยวฝรั่งเดินไปกัดฝรั่งไปน่ะความรู้สึกในใจผมนี่ว่าพระองค์นั้นโคตรเลวเลยทำผิดพระธรรมวินัยว่าเพราะอะไรเดินไปฉันไปไงไม่สำรวมเห็นไหมแต่ตอนนั้นมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนนั้นนะ ตอนนั้นมันไม่รู้แต่เห็นแต่ว่าโอ้ยพระองค์นั้นไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องหรอกนะท่านก็ยังฉันอร่อยของท่านเหมือนเดิมนะไอเราจะเป็นจะตายเนี่ยไอเราไม่ได้กินเนี่ยจะเป็นจะตายเนี่ยหัวยังไม่ได้โกนไปเที่ยวจับผิดพระแล้วผมนะเพราะอะไรเพราะศึกษาเนี่ยนะแล้วก็ยึดในสิ่งที่ตนเองรู้นี่แหละว่าแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดทุกหลายหนักเข้าทีนี้นะเริ่มจัดแจงนะอะไรฉันได้อะไรฉันไม่ได้กับมีครั้งหนึ่งไปซื้อของมาถวายครูจันทวันนะไปกับโยมแม่นะเข้าเซเว่นไปซื้อของนะนี่พูดถึงสมัยที่ยังไม่บวชนะฟังให้ดีก่อนนะแล้วไปซื้อของมาจะไปถวายครูอาจารย์เนี่ยก็บอกแม่ว่าอันนี้ท่านฉันไม่ได้อันนี้ท่านฉันไม่ได้อันนี้ไม่เอาเนี่ยก็เลือกเอาแต่ท่านฉันได้มีแต่แนวบ่แสบแนวฉัน มีแต่แนวบ่แสบเพราะแม่ไม่รู้ไงแม่ก็อยากให้ท่านได้ฉันแต่ของดีๆไงเนี่ยอะไรน่าอร่อยแม่จะซื้อหมดนะเพื่อหวังว่านะคนที่ท่านเคารพนั้นจะได้ฉันจะได้กินของอร่อยประหนึ่งผู้เป็นแม่นะหวังดีต่อลูกอยากให้ลูกได้กินของอร่อยลักษณะอย่างนั้นแต่ไอเรามันพระธรรมวินัยเยอะไงถ้าอาจารย์ไปคัดออกหรือครับบอกเลยนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้คัดออกหมดนะได้ยังคุณจักบัวนะได้แต่มะขามป้อม กับเนยไม่มีอะไรน่ากินเลยข้าวเหนียวมึงเนี่ยข้าวกับบ่เคยกินตะเกียบแนวมึงนั่นติดไปบังคับในพาทีหนักเข้านี่ไปถึงที่ท่านอยู่นะท่านก็นั่งอยู่ตรงป่ามะม่วงนะมันจะเป็นศาลานะท่านก็นั่งแล้วก็มีโยมมาทีนี้มีโยมมาจากไหนไม่รู้นะโอ้ยเอาของมาถวายท่านของกินหน่อยเยอะแยะเลยเราบอกไม่ได้ปลาเคียนท่านไม่ได้นั่นถ้าปลาเคียนวันนี้ปุ๊บท่านจะฉันไม่ได้เพราะมันเลยเวลาแล้วฉะนั้นมัน5 โมงเย็นแล้วไงนะซึ่งจะมีของกินมากมายเลยถ้ามันข้ามราตรีนี่คือพระท่านจะเก็บไว้ฉันไม่ได้นะเข้าใจไหมอาหารที่ข้ามราตรีเราต้องสละทิ้งให้หมดเพราะฉะนั้นจึงปลาเคียนท่านไม่ได้ถ้าหากท่านรับแล้วก็คือต้องสละทิ้งนะเราก็จัดแจงให้หมดเลยท่านก็นั่งขำเรานะดูความเอ็นดูของครูบาอาจารย์ท่านไม่เคยตำหนิเราเลยนะท่านกับนั่งพิงเนี้ยนั่งพิงเบาะ
สามเหลี่ยมอ่ะแล้วก็นั่งดูเหมือนผู้ใหญ่ประหนึ่งผู้ใหญ่นั่งดูเด็กที่กำลังซนอยู่แล้วก็นั่งขำด้วยความเอ็นดูนะเพราะท่านพอเรามองเห็นว่าท่านกำลังขำอะไรเราก็เริ่มเอะใจนะผมนึกเกิดความรู้ขึ้นมาโอ้โหนี่เรากำลังดูถูกครูบาอาจารย์เรานะความรู้ตัวนี้เร็วมากณขณะนั้นเลยเป็นแค่ชั่วแวบเดียวนี่ผมรู้เลยว่าผมนี่พลาดแล้วนะท่านบวชมาตั้ง8 พรรษา9 พรรษาท่านจะไม่รู้เลยหรือว่าอะไรควรฉันอะไรไม่ควรฉันนะท่านจะไม่รู้เลยหรือในพระธรรมวินัยนั้นนะแหมไอเราเพิ่งหัดอ่านหัดเขียน ไปจัดแจงท่านหมดทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้ผมนี่เห็นไหมตอนผมว่าตัวผมนี่ฉลาดผมไม่รู้นะเพราะผมเห็นว่าผมโง่ตอนนั้นแหละผมถึงบางอ้อเลยถึงขำตัวเองเลยเนี่ยป้าดเนี่ยดูถูกครูบาอาจารย์โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยนะท่านแต่ดูท่านนี่ท่านนั่งขำผมด้วยความเอ็นดูนะแต่ท่านก็ไม่เคยขัดนะไม่เคยขัดว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะท่านก็ไม่เอาอะไรให้ท่านฉันท่านก็ฉันนะแต่ไอเรานี่มันโง่ไงมันโง่แสนโง่ไงพยายามอวดฉลาดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนมันกลัวว่าตัวเองจะโง่กลัวว่าเขาจะว่าเราไม่รู้นี่พูดมาทั้งหมดนี่ผมพูดเรื่องประสบการณ์ผมทั้งนั้นนะแกะออกมาจากประสบการณ์ผมเลยเพราะผมกลัวว่าคนรอบข้างที่รู้จักผมจะว่าผมนี่ไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักพระธรรมวินัยอยากดีนั่นแหละพูดง่ายๆแต่มันไม่เข้าใจว่าความดีที่แท้จริงคืออะไรมันดีแต่ในข้อในข้อปฏิบัติในข้อดีแต่ในความรู้แต่ไม่เข้าถึงความดีเนี่ยตั้งแต่วันนั้นมาผมถึงรู้จักว่าการดูถูกคนอื่นด้วยเจตนาของตนเองเนี่ยที่เจตนาว่าตนเองนี่ดีเป็นยังไงเห็นไหมการรู้ว่าตัวเองโง่นี่แหละจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อจะนำไปสู่ความฉลาดแต่มันว่ามันตัวเองฉลาดเนี่ยมันไม่เอาใครทั้งนั้นน่ะไม่เอาใครเลยมันฉลาดหลายเขาเรียกฉลาดนักฉลาดหนาคนนั้นก็ผิดคนนี้ก็นั่งฟังวิทยุนั่งฟังเทปพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่นะไม่ใช่นั่งฟังเอาความรู้นะนั่งฟังตำนี้เนี่ยยิ่งไปเจอพระหนุ่มๆเทศยิ่งไปเจอโยมคฤหัสถ์ที่เป็นโยมนี่เทศสอนธรรมะนี่นะตำหนิก่อนไม่ฟังแล้วกั้นไม่หมดแล้วอคติเขาเรียกอคติกั้นนะมันมีอคติเป็นเครื่องกั้นนะมันเหมือนกะลาที่คว่ำอยู่ไม่ได้หงายขึ้นน้ำแม้แต่เพียงหยดเดียวมันก็ไม่รับเพราะมันคว่ำอยู่นะคนประเภทนี้โง่ดักดานโง่นักโง่นะจะคอยจับผิดแต่คนอื่นผมนะคอยจับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้นั่นคือประสบการณ์ที่ผ่านมาหากใครยังเป็นอยู่ก็ลองทวนดูคนที่เข้าถึงธรรมะคนที่มีธรรมะบ้างจะมองไม่เห็นคนอื่นชั่วทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะคนเหล่านี้จะเฝ้าดูตัวเองหากการเหลือบมองเห็นคนอื่นที่ไม่ดีจะเป็นการเรียนรู้ไม่ใช่การตำหนิแล้วนะจะเป็นการเรียนรู้จะอาศัยสิ่งกระทบนั้นเป็นอาจารย์เข้าใจคำนี้ไหมครับยังเห็นคนที่ทำผิดกับสิ่งที่
ตัวเองยึดไว้เราจะเห็นเลยว่าเรายึดสิ่งใดนะเมื่อมันมีความผิดมีความไม่ถูกต้องกับในใจตนเองเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าใจมันยึดอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าการเรียนรู้มันจึงมองไม่เห็นคนอื่นชั่วหากยังเห็นคนอื่นชั่วอยู่ท่านไม่ได้มีสติไม่ได้มีอะไรเลยไม่ต่างจากคนธรรมดานะอย่ามาเรียกว่าตัวเองเป็นนักพัฒนาอย่ามาเรียกตัวเองว่าเป็นนักภาวนาเลยนะเรียกมันละอายปากอะนะเอิ้นยังเหรอภาษามันเรียกว่าอะไรกระดากมันกระดากปากนะคนที่ใฝ่ปฏิบัติธรรมะเพื่อพัฒนาตนทุกการกระทำทุกผัสสะที่กระทบจะเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดเพื่อพัฒนาตนที่หลวงตาบอกว่าคนที่เป็นศัตรูเราคนที่ทำให้เรามีอารมณ์ทำให้เราโกรธได้นั่นแหละคืออาจารย์เรานั่นแหละคือหมายถึงการเรียนรู้อย่างนั้นเนี่ยแต่ว่านี่บ่ได้แล้วเฮ้ามาตีกันหมดแล้วพระมันขาดสติหนึ่งพระรูปหนึ่งหวังดีพระรูปหนึ่งหวังดีพระรูปหนึ่งบ้าพระบ้ากับพระหวังดีจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะพระบ้านี่นะบ้าธรรมะพระประเภทนี้บ้าธรรมะพูดแต่ธรรมะแต่การกระทำนี่ม้าไม่แดกนะบ้าพูดธรรมะนี่มันเป็นเอาดาวมาเนียงหมดแล้วนะแต่การกระทำนี่ม้าไม่แดกนะข้อวัดข้อปฏิบัติไม่ทำพูดเมาน้ำลายอยู่นั่นนี่ก็เรียกว่าพระบ้าธรรมะนะทีนี้เพื่อนนะพระองค์หนึ่งกับพระหวังดีนะพระหวังดีนี่พอเห็นคนนี้เจอคนนี้พวกก็อยากเตือนเขาว่าท่านอย่าทำอย่างนั้นท่านอย่าทำอย่างนี้นะพอเตือนเขาปั๊บนะเราลองมึงตัวบ่ากับบ่าพอกันนะมันก็ไส้กันระบาดเลยจากความหวังดีกลายเป็นการทะเลาะจากผู้มีธรรมะกับคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จะไม่ให้เรียกว่าพระบ้าเรียกว่าอะไรหากไม่ผมเรียกว่าพระบ้าผมเรียกว่าอะไรเรียกเมาน้ำลายเข้าใจไหมถ้ามีธรรมะจริงมันจะได้ทะเลาะกันเหรอทีนี้ทะเลาะกันโหรุ่นจะตีกันเลยนะเหลือนิดเดียวนะจะวางมวยกันแล้วนะดีนะมีกรรมการก่อนนะถ้าเป็นผมเลยผมจะยุใส่กันเลยผมจะไม่แยกนะเอาเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเรียกหลวงตามาดูด้วยนะจะเดิมพันกับหลวงตาสักหน่อยว่าจะเอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยถ้าหลวงตาเลือกฝั่งซ้ายผมจะเอาฝั่งขวาเจตนาเราดีก็จริงอยู่นะหนึ่งนะจะพูดในฝั่งของเจตนาของผู้หวังดีนะต่อให้เราหวังดีก็จริงอยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดเพราะอะไรนะท่านพูดไปเขาไม่ได้แสดงเขาไม่ได้ฟังท่านจะพูดทำไมถูกไหมสอนได้เฉพาะบุคคลที่สมควรสอนบุคคลที่ไม่สมควรสอนอย่าไปเสือกมันจะเป็นภัยจริงไหมนี่พูดในมุมของผู้หวังดีเจตนาดีนั่นแหละอยากให้คนเขาดีขึ้นนะรู้เจตนาว่าด้วยการพูดอย่างนั้นการแสดงอย่างนั้นคืออยากให้หมู่คณะดีขึ้นไม่อยากให้หมู่คณะนั้นเสียหายเสื่อมเสียแต่ด้วยความไม่รู้
ว่าควรจัดการอย่างไรนะอะไรเป็นความเหมาะสมอะไรเป็นฐานะอะไรเป็นอาฐานะนะก็เลยบอกพูดออกไปก็เลยเป็นภัยเข้ามาหาตนนะสิ่งที่ตนได้รับคือความทุกข์ใจเลยทีนี้นะเป็นความทุกข์ใจเป็นแทนที่จะได้ประโยชน์กับได้โทษเห็นไหมได้โทษเต็มๆเลยนั่นไม่ได้ประโยชน์เลยได้ศัตรูเพิ่มนะได้ศัตรูเพิ่มแล้วใจตัวเองก็ทุกข์เศร้าหมองด้วยนะทั้งที่บอกเขาด้วยความหวังดีแต่ตัวเองกลับทุกข์เห็นไหมเนี่ยนะทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถึงไม่พูดล่ะท่านนี่ท่านรู้อยู่ก็มันยังไม่ถึงเวลาที่พูดหากเขายังไม่ยอมยังไม่ฟังเรายังไม่เป็นมิตรกันเราไปสอนกันได้หรอคนนะถ้าครูบาไพศาลไม่ให้ความเคารพผมจะสอนครูบาไพศาลได้เหรอไม่ได้ไม่มีทางสอนมาก็ไม่รับใช่เว้นแต่ว่าครูบาไพศาลจะพร้อมที่จะฟังผมเท่านั้นเนี่ยมันถึงพูดกันได้นี่เขาเรียกว่าไม่มีอคติเปิดใจแล้วที่จะรับฟังเหมือนเนนน้อยที่สอนนะอาจารย์ที่อาจารย์ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์คนที่สอนพระจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในจำนวนมากในสำนักนั้นอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฟังให้ดีนะ พระรูปนั้นไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยแต่กลับสอนลูกศิษย์ลูกหานี่บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากนี่ก็น่าคิดนะเห็นไหมว่าไม่ได้เกี่ยวว่าผู้สอนนั้นจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมมันอยู่ที่ผู้เรียนต่างหากท่านจะเก็บเอาอะไรไปเข้าใจไหมเนี่ยนี่ยกตัวอย่างเลยว่าสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องเช่นนี้เช่นกันอาจารย์องค์นั้นท่านไม่ได้รู้ธรรมะท่านรู้ธรรมะแต่ท่านไม่ได้บรรลุธรรมะท่านรู้ธรรมะแต่ท่านไม่ได้บรรลุธรรมะไม่ได้เข้าถึงธรรมะท่านจึงสามารถสอนลูกศิษย์นี่บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากจนมารู้สึกตัวว่าตนนั้นไม่ได้มีธรรมะจึงไปเที่ยวขอให้ลูกศิษย์นี่มาสอนตนเองลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหลายนะลูกศิษย์ก็ไม่กล้าสอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนั่นคืออาจารย์ไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมแล้วจะไปสอนอาจารย์ตนเองนะไม่ใช่นี่ฟังให้ดีด้วยความเคารพในสมมุติต่อให้รู้ชัดว่าอาจารย์ของตนนั้นไม่ได้มีธรรมเลยลูกศิษย์นั้นก็ยังให้ความเคารพเห็นไหมว่าพระอรหันต์ยังให้ความเคารพครูบาอาจารย์จึงไม่กล่าวสอนครูบาอาจารย์นะเพราะรู้ว่าสอนไม่ได้นั่นเป็นอาจารย์นะเหมือนแม่ชีที่ไม่ใช่แม่ชีภิกษุณีผู้บวชมามากพรรษาบรรลุเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วก็จะไม่กล่าวตักเตือนภิกษุผู้บวชใหม่เพียงแค่วันเดียวนี่หลักธรรมง่ายๆพื้นฐานนี่พื้นฐานเลยอาจารย์องค์นั้นเที่ยวหาคนสอนท่านจนเป็นเนนเหลือเนนสุดท้ายแล้วเหลือแต่เนนน้อยเนี่ยเนนน้อยก็ต้องปราบก่อนเห็นไหมให้โดดลงน้ำมั่งให้ลุยน้ำลุยโคลนปีนต้นไม้ปีนกอไผ่ทำทุกอย่างเพื่ออะไรนะก็เพื่อหวังว่าพิสูจน์ว่าเขาฟังหรือยังเขายอมหรือยังนะในเมื่อรู้แล้วว่าอาจารย์รูปนั้นยอมแล้วนะท่านยอมแล้วท่านสีโลลาบแล้วเนรนั้นจึงพาเข้าไปหาพระพุทธเจ้าไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อยอมกันแล้วมันถึงฟังกันได้นะถ้าไม่ยอมนี่นะโอ้ยากเนี่ยวันนั้นคุยกับครูบาโยงครูบาโยงนี่เป็นผู้นำหมู่คณะแล้ววะแล้วหมู่คณะนี่ให้ความเคารพครูบาโยงถ้าครูบาโยงพาไปเกลียดใคร
คนเหล่านั้นเขาจะเกลียดด้วย ถ้าครูบาโย่งพารักใครคนเหล่านั้นก็จะให้ความรักกับคนนั้นด้วยนะอย่างครูบาโย่งนี่ให้ความเคารพผมนะกลุ่มของครูบาโย่งทั้งหมดก็ให้ความเคารพผม แต่ถ้าครูบาโย่งพาไปเกลียดนะใครสักคนนี่กลุ่มของครูบาโย่งจะเกลียดคนนั้นหมดเลยนะเราเป็นผู้นำแล้วมันต้องเชื่อมเข้าหากันนี่ผมก็คุยกับครูบาโย่งวันที่อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2นะครูบาโย่งก็ครับนะพยักหน้าครับเข้าใจทีนี้ก็เห็นความงดงามของครูบาโย่งเห็นไหมทีนี้พาหมู่คณะลงมาฉันข้าวเห็นไหมเมื่อก่อนนี่ไม่มานะไม่ลงมานะครูบาโย่งนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยพาหมู่คณะลงมาฉันข้าวทุกวันพาหมู่คณะเอาไปบิณฑบาตทุกวันหมู่คณะก็ไปครูบาโย่งพาทำอะไรเขาทำด้วยหมดเพราะเขาศรัทธาครูบาโย่งเขาเคารพนะมันต้องมีดีเหรอวะคนถึงให้ความเคารพถูกไหมจะไปดูถูกครูบาโย่งนะครูบาโย่งต้องมีอะไรดีแหละหมู่คณะถึงให้ความเคารพนะอย่าไม่ได้ดูถูกไปดันขาดนะเรานี่มีคนเคารพเท่ากับครูบาโย่งไหมไง คนนี้จะไปคอยดูถูกครูบาโย่งนะครูบาโย่งย้ายไปไหนเขาย้ายไปด้วยหมดนะนั่นน่ะนะเพราะเขาเคารพครูบาโย่งเพราะนั่นคือคนของครูบาโย่งคนที่มีนิสัยวาสนาร่วมกันมานั่นฟังไว้ให้ดีนะมันมีนิสัยวาสนาร่วมกันนะคนที่มีนิสัยวาสนากับครูบาอาจารย์องค์ไหนเขาจะหลั่งไปหาครูบาอาจารย์นั้นอย่าได้ดูถูกกันเป็นอันขาดและพวกเราก็จะมีเหมือนกันจะมีคนหนึ่งก็มี2 คนก็คือว่ามีแต่ละคนมีไม่เหมือนกันหรอกนะนิสัยเก่าด้วยนิสัยใหม่ด้วยแต่นิสัยใหม่นี่สำคัญที่สุดนะบางคนนี่ว่าตัวเองนี่ดีนะว่าตัวเองนี่ถูกนะแต่หาเพื่อนคบไม่มีเลย แปลกไหมว่าตัวเองนี่ดีว่าตัวเองถูกนี่พอเข้ากลุ่มไหนปุ๊บนี่เพื่อนไม่คบเนี่ยมองเห็นแต่เพื่อนไม่ดีแต่ไม่เคยเห็นเลยว่าเรากับไม่เข้ากลุ่มนั้นนั่นดูให้ดีเนี่ยดูให้ไม่ดีนั่นคือผลของการกระทำเราทั้งนั้นนะสิ่งสะท้อนจากการกระทำของเราคือผลที่เกิดขึ้นกับเรามันออกจากการกระทำของเราแม้แต่สุขและทุกข์สุขกับทุกข์ที่เกิดขึ้นนั่นล้วนเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้นเป็นผลสะท้อนของกรรมทั้งนั้นไอ้สุขกับทุกข์นี่นะเพราะฉะนั้นท่านอย่ามาพูดเลยว่าทุกข์ไม่มีสาเหตุไม่มีทางผมได้ยินมาเยอะแล้วว่าไม่รู้ว่าทุกข์อะไรแต่ทุกข์อยู่นั่นไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุให้ทุกข์เป็นไปไม่ได้มันมีเหตุแต่ท่านไม่เห็นเฉยเขาหาเงื่อนไม่เจอผมใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมสติมันยังไม่มากพอที่จะเห็นตามทันสิ่งนั้นนะทุกอย่างเกิดจากเหตุหากอยากได้ความสงบนะจงสร้างเหตุให้ถึงความสงบความสงบจะเกิดขึ้นเองไม่ได้หากไม่มีเหตุนะท่านจะรอให้มันสงบเองเป็นไปไม่ได้มันต้องมีเหตุทุกอย่างเกิดจากเหตุทั้งนั้นท่านอยากให้หมู่คณะรักนะเป็นที่รักของหมู่คณะมันก็ต้องมีเหตุนะถูกไหมล่ะไม่มีเหตุใครจะรัก มันเป็นทหารดิพระเอาอำนาจคุ้มกันบ่ได้ได้เฮายิ่งเป็นผู้นำนี่ใจต้องกว้างเนี่ยอย่างครูบาไพศาลครูบาปูเงี้ยเป็นผู้นำคนนะเมื่อก่อนผมสำรวจหมดนะว่าแก๊งใครเป็นแก๊งใครนะ ผมเที่ยวสำรวจนะ
นี่แก๊งคนนี้นี่แก๊งคนนี้ผมก็ตีเอาหัวแก๊งอย่างเดียวผมไม่ไปเล่นลูกกระจอกหรอก หลวงตานี่ให้ที่มาหมดแล้วนะคนได้ลูกพี่มันลูกน้องนี่ไม่เหลือนะเขาเรียกว่าตีเอาแม่ทัพอย่างเดียวเลย เราเป็นผู้นำใจต้องกว้างใจต้องมีความเมตตาถ้าเราขาดความเมตตานี่ยากที่ลูกน้องนี่อยู่ด้วยที่หมู่คณะจะอยู่ด้วยอยากได้ความเคารพจากบุคคลอื่นต้องให้ความเคารพกับบุคคลอื่นก่อนมันเป็นพื้นฐานเป็นธรรมชาติอยากได้ความรักจากบุคคลอื่นใจเราต้องมีความรักให้บุคคลอื่นก่อนผมเชื่อเสมอหรอกว่าไม่มีใครอยากได้ความไม่ดีทั้งนั้นนะถูกไหมครูบาไพศาลก็ไม่อยากถูกด่าถูกไหมไม่มีแม้แต่ตัวผมเองผมก็ไม่อยากถูกด่าไม่มีใครอยากถูกด่าคำว่าด่าในที่นี้หมายถึงด่าด้วยความไม่พอใจจริงๆแต่ด่าด้วยการตำหนิการสอนนั้นผมเต็มใจรับแต่ด่าด้วยความไม่พอใจผมไม่ปรารถนาสิ่งนั้นเช่นกันนะผมจึงไม่ทำสิ่งนั้นกับหมู่คณะผมพูดกับหลวงตาวันนั้นหลวงตาสอนแม่ชีเจิ้นนะแล้วก็เลยหลวงตาคือบสอนผมเนี่ยนะว่าเรานั่งอยู่ศาลานั่นหลวงตากำลังสอนแม่ชีเจิ้นอยู่กำลังดุแม่ชีเจิ้นอยู่หลวงตาคือบสอนผมเนี่ยคือบหายผมเนี่ยมันหายได้แต่ผู้ที่หายได้มันว่า มันหายได้เฉพาะคนที่ดุได้เฉพาะคนที่ดุได้เนี่ยเพราะว่าอะไรแม่ชีเจิ้นเป็นลูกศิษย์หลวงตาไงหลวงตาไม่เคยดุผมเลยนะไม่เคยตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาผมก็ไม่ได้สอนยากขนาดนั้นนะแค่สะกิดให้ผมรู้สึกตัวแค่นั้นแหละผมเข้าใจแล้วผมว่าถึงไม่สอนพระอาจารย์ชายก็เอามาเยอะแล้วไม่ใช่ว่าเอาเยอะผมก็ยังเรียนรู้อยู่นะผมก็ยังเรียนรู้อยู่เสมอผมไม่เคยปิดกั้นความรู้ผมเรียนรู้อยู่เสมอเลยผมอยู่กับหลวงตาเนี่ยผมจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอแม้แต่ผมอยู่กับหมู่คณะแม้แต่อยู่กับเนนน้อยเนี่ยอยู่กับทงเทงเนี่ยผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่เสมอมันเหมือนว่าผมกำลังเป็นผู้เรียนรู้ใหม่อยู่เสมอนะผมสนุกกับการเรียนรู้ผมด้วยนะผมไปอยู่กับหมู่คณะแม้แต่เหตุการณ์เนี่ยอย่างผมอยู่กับครูบาไพศาลเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้จากครูบาไพศาลนะนั่นเรียกว่าครูบาไพศาลก็เป็นอาจารย์ผมเช่นกันแล้วผมได้เรียนรู้นะต่อให้มันเป็นประสบการณ์ของครูบาไพศาลเองที่มีเรื่องราวกับบุคคลอื่นผมก็ได้เรียนรู้เห็นไหมที่ผมเอามาพูดนี่ผมไม่ได้ตำหนินะที่ผมยกคนนั้นคนนี้มาพูดผมไม่ได้ตำหนิเขานะแต่ผมยกประสบการณ์นั้นยกเหตุการณ์นั้นมาเป็นกรณีศึกษานะผมยกเหตุการณ์ของพระเจตนาดีกับพระบ้ามาเป็นกรณีศึกษาแต่ผมไม่ได้ตำหนิเขานะเพราะทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นคนดีเสมอนะไม่มีใครชั่วแต่กำเนิดไม่มีและไม่มีใครอยากชั่วด้วยทุกคนพร้อมจะเปลี่ยนเสมอและทุกคนเปลี่ยนตัวเองได้เสมอมันเปลี่ยนตัวเองได้เสมอเลยเปลี่ยนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเลยปั๊บเลยเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีใครผิดเสมอและไม่มีใครถูกเสมอแม้แต่ตัวผมเองอย่าพูดแต่ตัวผมเองตัวหลวงตาเองก็เช่นกันหลวงตาก็ไม่ได้ถูกเสมอเพราะบางอย่างหลวงตาก็ยังผิดพลาดอยู่นั่นคือธรรมชาตินะคือว่าไม่มีใครเพอร์เฟกต์ฉะนั้นยอมรับตัวนี้ให้มันได้เลยถ้าเรายอมรับสิ่งนี้ได้มันจะนำไปสู่การพัฒนาขึ้นผิดพลาดก็ยอมรับว่าผิดพลาดมันจะเป็นอะไรไปไม่รู้ก็ยอมรับว่าไม่รู้มันจะเป็นอะไรไปนั่นคือความจริง
ไม่ใช่ว่าตัวเองรู้ถึงจะเรียกว่าความจริงนะความไม่รู้นะตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่รู้นั่นแหละคือความจริงเรียกว่าเป็นผู้เป็นอยู่ด้วยสตินะไม่ได้เป็นอยู่ด้วยสังขารนะความเชื่อนะคนที่เป็นอยู่ด้วยสติคือเป็นอยู่ด้วยความเป็นจริงนะคือรู้ชัดว่าตนเองนั้นเป็นอย่างไรนะก็อยู่กับความจริงของตนเองได้พัฒนาตนเองได้นำไปสู่ความเจริญคือความพัฒนายิ่งขึ้นนะนั่นเรียกว่ามีสตินะไม่ใช่ว่ามีสติคือการรู้แต่ลมหายใจฮะการที่ไม่รู้ว่าลมหายใจก็คือมีสติการรู้ความคิดเกิดขึ้นนะคือผู้มีสตินะพอออกจากความคิดกลับมาอยู่กับลมนั่นก็เรียกว่าผู้มีสติไม่ใช่การอยู่กับลมได้ตลอดถึงจะเรียกว่าผู้มีสติเข้าใจไหมแต่เราจะเข้าใจว่าจิตที่มันหลุดออกจากลมปุ๊บคือไม่มีสติแต่การเห็นว่ามันออกไปจากลมและไปตั้งอยู่ในความคิดไปตั้งอยู่ในความรู้สึกนั่นแหละคือสติสตินี่จะตามรู้ตามดูสิ่งเหล่านี้นะและรู้ชัดว่าถ้ามันออกไปอย่างนั้นมันจะเป็นภัยมันจะนำไปสู่ภพจึงกลับมาสู่ฐานนั่นเรียกว่าผู้มีปัญญานะเพราะมันรู้ว่าถ้ามันออกไปอย่างนั้นมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์นะเรียกว่าสมุทัยรู้ข้างนอกเป็นสมุทัยนะจิตที่มันอ่อนไหลไปข้างนอกนั้นจะนำไปสู่การปรุงแต่งนะจึงรู้ว่านั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์นะผู้รู้เหตุแห่งทุกข์นี้จึงดึงจิตนั้นกลับมาสู่ฐานนั่นเรียกว่าผู้มีปัญญาผู้รู้ว่าควรเดินอยู่บนหนทางแห่งมรรคออกจากหนทางแห่งมรรคนี้เป็นโทษทั้งนั้นท่านเรียกว่ารู้ข้างนอกเป็นสมุทัยนะผลอันส่งจิตออกนอกเป็นทุกข์รู้ข้างในเป็นมรรคผลแห่งการรู้แจ้งอยู่ภายในเรียกว่านิโรธเรียกว่าดับนั่นแหละไม่มีเหตุนี่เรียกว่าองค์ปัญญาเข้าใจไหมนี่ผมพูดง่ายๆนะผมพูดให้ฟังง่ายๆแบบย่อๆนะเมื่อเราเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็หวังว่าหมู่คณะเราจะมีกำลังใจในการปฏิบัตินะพูดให้มันเข้าใจง่ายๆฟังแล้วเข้าใจเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่หลงไม่ผิดหากเราเข้าใจสิ่งใดเราจะทำสิ่งนั้นได้อย่างง่ายนะถ้าเราไม่เข้าใจปุ๊บมันจะงมเดาๆในการทำแต่หากเข้าใจแล้วมันจะไม่ด้นเดาแล้วมันจะทำอย่างชัดแจ้งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดแจ้งนะหวังว่าวันนี้จะพอเป็นประโยชน์อยู่บ้างพอ